แบบไม่ต้องเอาอะไรมากพี่เอาเป็นเต็มเขียนเนื้อแบบธรรมดาพอเอาเรื่องธรรมดาของคนอ่ะเขาเขียนเพลงมาชื่อเรื่องธรรมดาเลยดีเนาะง่ายดีคือบางทีไอเดียมันขึ้นมาแบบแล้วเอาเดโมมาให้ฟังครั้งแรกเนี่ยขึ้นมาเนี่ยแบบตะเต้าโอ้โหโดนเลยของพี่เพลงนี้ผมชอบมากแล้วก็ได้มีส่วนร่วมอะไรบ้างตอนนั้นโอ้โหช่วงนี้ก็ทำหลายอย่างครับก็ร้องเพลงก็ต้องร้องอยู่แล้วนะใช่เราจะพูดทำไมกำกับมิวสิกวิดีโอเพลงนี้ไงเขียนบทกับรถที่เป็นขับรถแท็กซี่อ่ะใครได้ดูมั้งดูแซมเปิลนิดนึงตั้งแต่เช้าทุกครั้งที่ตื่นขึ้นมาพอได้ลืมตาก็คิดถึงแต่เธอห่างกันไปไม่ค่อยได้เจอคิดถึงเธอประจำอยู่เรื่อยมาพอเดี๋ยวจะมีคนฟิน